กลับมาคุยกันต่อนะคะกับประเด็น10สัญญาณควรรู้ที่ผู้หญิงควรรู้นะก่อนที่ผู้ชายจะบอกเลิกค่ะเมื่อเรารู้ว่าข้อเสียของเราเป็นยังไงเราก็รีบแก้ไขเดี๋ยวก่อนที่มันจะสายเกินแก้เดี๋ยวจะยากซะก่อนนะคะอ่ะเราเริ่มกันเลยมะคุณจินบีรอแล้วจินเนอร์เมื่อกี้5 ข้อแล้วใช่ไหมค่ะข้อต่อไปเขาบอกว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องดีในจุดหนึ่งตัวของเองก็คือมั่นใจตัวเองแหมเป็นหญิงมั่นจริงๆมันเป็นข้อดีนะคะแต่การที่คุณเป็นตัวของตัวเองเป็นได้แต่ต้องอยู่ในขอบเขตเพราะว่าการที่เขาบอกว่าถ้าเราเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปก็จะทำให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะรับไม่ได้โอ้เป็นหญิงมั่นมากผู้ชายบางคนก็รับไม่ได้นะผู้หญิงมันต้องพอดีอ่ะนี่ไงหนูเล่าให้พี่ฟังหรือยังว่าที่บาร์โฮสที่สิงคโปร์สิงคโปร์เขามีบาร์โฮสคือเป็นบาร์ที่แบบว่าผู้หญิงก็จะไปเที่ยวผู้ชายแต่ว่าไม่ได้ไปเพื่อจะไปแบบไปดูตะลึงตึงๆเดี๋ยวผู้ชายทำอะไรบ้างแม่ไปนั่งผู้ชายเขาก็จะออกมาร้องเป็นศิลปินม่ามผู้ชายจากเกาหลีเขาก็จะร้องเพลงเกาหลีแต่งตัวเป็นเกาหลีแล้วก็ผู้หญิงชอบก็ชวนไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้จะบอกว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงที่ไปใช้บริการนะเขาพวกไม่มีคู่เป็นสาวมั่น working woman นั่งชอบเขาบอกว่าผู้ชายขนาดผู้ชายอยู่ในบาร์โฮสยังไม่ชอบเลยรำคาญก็มันดูเป็นผู้หญิงมั่นนะผู้หญิงที่ไหนมันจะไปดูผู้ชายตะลึงตึงๆแล้วเอาสตังเน็บใช่ไหมใช่ไปมาแล้วสิเปล่าเพื่อนเล่าให้ฟังไม่แต่จริงๆเนี่ยเราแอบดูบ้างก็ดีเหมือนกันนะมันก็แต่ว่าผู้ชายคงไม่ชอบหรอกผู้ชายที่ทางนู้นบอกชอบผู้หญิงไทยตลกดีว่าผู้หญิงไทยดูสบายๆกว่าแล้วผู้หญิงไทยชอบไปดูสิก็มีบ้างไม่รู้อยากดูว่ามันหลังพาไปหน่อยมันดูสบายๆอย่างเงี้ยเขาบอกผู้ชายไม่ชอบให้ผู้หญิงไปมั่นใจมากนั่งแล้วก็เป็นแบบพวก working woman เป็นระดับผู้บริหารอย่างเงี้ยนั่งบาร์โฮสก็ไม่อยากให้มาออฟไปว่าอย่างนี้เดี๋ยวไม่เข้าใจหมายความว่าผู้ชายที่เต้นเนี่ยเขาไม่ชอบผู้หญิงลักษณะนี้ใช่เขาไม่ชอบคือเขาไม่ได้มาเต้นพวกบาร์โฮสนี่เขาเป็นเหมือนแบบมานั่งเป็นเพื่อนคุยฮะคุยอย่างเดียวคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้นู่นไอ้นี่เขานั่นก็จะต้องพรีเซนต์ตัวเองว่าจากประเทศไทยนั่นก็จะร้องเพลงบี้น้องบี้ของเราแต่นี่คือผู้หญิงที่เชื่อมั่นตัวเองก็จะนั่งเฉยผู้หญิงเขาก็จะแบบเลือกชายไทยกันแต่ว่าพวกหนุ่มๆบาร์โฮสเขาก็จะเมาส์กันเนี่ยว่าพวกผู้สไตล์ผู้หญิงมั่นสาว working woman เนี่ยพวกนี้ก็ไม่ชอบมั่นเกินไปไม่ต้องมั่นไอ้บาร์โฮสผู้ชายที่ขนาดเป็นคนที่ได้รับการเขาเรียกว่าอะไรนะขายบริการไม่ได้ขายบริการทางเพศนะคะขายบริการเนี้ยเขาบริการในการดูแลเอาใจใส่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขายังไม่ชอบเลยเพราะฉะนั้นผู้หญิงพวกนี้100 ทั้ง 100ที่มาเนี่ยไม่มีคู่นะเพราะฉะนั้นเราอย่ามั่นใจตัวเองซะจนเกินเหตุผู้ชายเขาไม่ชอบหรอกค่ะต่อมานะคะอีกเรื่องก็คือการพึ่งพิงมากเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีเช่นกันพึ่งพิงไหมอะไรไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้เอาไงเปรี้ยเสียขาคือผู้ชายไม่ได้เลยครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือมั่นเกินไปไม่ดีคือต้องมีลดบทบาทตัวเองให้ผู้ชายเขารู้สึกเขาเป็นฮีโร่อะแต่อันนี้ฮีโร่มันก็เหนื่อยเป็นงั้นแสดงว่าท็อปกำลังจะบอกว่ามั่นไปก็ไม่ดีง่อยไปก็ไม่ดีทำยังไงให้เดินตรงกลางให้ได้ช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ขนาดซุปเปอร์แมนก็ยังมีเวลาถอดชุดใครมันจะมานั่งแบบเข้าตู้ถอดตอนไหนซุปเปอร์แมนไม่เคยเจอซุปเปอร์แมนถอดเวลาที่มันเป็นคาร์เค้นธรรมดาไงพี่เห็นไหมมันใส่แว่นตาเราจำไม่ได้ล่ะมันเปลี่ยนชุดในตู้โทรศัพท์ป่ะไม่ค่อยดูซุปเปอร์แมนแต่ผู้หญิงที่ตัดสินใจอะไรไม่ได้ซังเงาะซางแงะไม่มีความเป็นผู้ใหญ่บางทีผู้ชายเขาก็รำคาญนะต้องไปฟังแหมวันนี้ดิฉันก็ยกตัวอย่างสามีหลายรอบวันก่อนก็แอบแซวกันนั่งโต๊ะกินข้าวผู้หญิงคนนี้ดีมากเลยน้ำตาลรู้ไม่รู้เนี่ยเขาไม่ทำงานนะเขาตัดสินใจเลยไม่ได้เขาเป็นคนดีชิลมากเลยแล้วเป็นคนดีน่ารักเป็นยายดีของทุกคนแต่เขาไม่ชอบทำงานแล้วเขาก็ไม่ร้ายเลยนะลูกเขาก็แบบว่าสามีว่าอะไรก็เชื่อฟังเนี่ยสไตล์เนี่ยคุณแม่ว่าคุณพ่อชอบดูฉันสิร้ายมั้ยคือจะแบบหาจะเช็คดูคุณหนุ่ยรีบตอบไม่ผมไม่ชอบแบบนี้แหมเข้าทางเลยหนูชอบอะคำตอบเป็นสิ่งที่พี่ต้องการรีบแล้วคุณหนุ่ยเป็นคนแบบมีอะไรพูดตรงๆแล้วเหมือนจะซื่อๆอะไม่รู้ไม่เท่าทันเมียไม่รู้ว่าเมียจะเช็คไม่ผมไม่ได้ชอบแบบนี้ผมชอบผู้หญิงทำงานผมชอบร้ายหน่อยเพราะงั้นฉันเลยรู้เลยว่าสิ่งที่ทำว่ามันถูกแล้วฉันมาถูกทางถ้าแบบว่าพี่ไม่หือเลยแกก็ไม่ชอบตกลงร้ายหน่อยๆนะพี่อะคือร้ายหน่อยแหมเข้าทางมาแน่ได้รู้ความจริงเลยผู้ชายไม่ชอบหรอกดีอะไรก็ดีค่ะเหมาะสมค่ะแต่ไม่ทำงานไม่ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็คล้ายๆว่าแต่คนรักหมดเลยนะ
แต่มันไม่มี แซนดี้ สี ไง สัน น้องแซนดี้ ใช่ คุณ แซนดี้ แซนดี้ อย่างนั้นอ่ะ อืม ผู้ชายบางคนก็ไม่ชอบ เพราะงั้นลักษณะนี้ก็เหมือนกัน ไม่ทำงานไม่ช่วยเหลือตัวเอง จะต้องพึ่งพิงผู้ชายตลอดเวลา อ๋อนั่นน่ะสิ เขาไม่ชอบ ผู้ชายบอกอย่างที่บอกกันนะแหมชุดฮีโร่มันยังต้องถอดบ้างมันก็ไม่ไหวไงผู้ชายเหนื่อยนิดเนาะ เออ ก็เพราะฉะนั้นบางเรื่องเราก็ต้องหัดตัดสินใจด้วยตัวเองบ้างถ้ามันเป็นเรื่องที่เป็นบทบาทที่ผู้หญิงเราควรจะต้องดูแลตัวเอง อ่า นะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าคุณไม่มีอะไรดีๆ จะพูดอย่างนั้นหรือ เอามาว่าฉันทำไมล่ะฉันก็พูดแต่เรื่องดีนะ นะคือมีอะไรเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นนิสัยเสียหรือเปล่า คือถ้าผู้ชายมีนิสัยอะไรเสียหรืออะไรไม่มีด้านดีเลย อ๋อ ผู้หญิงก็จะว่าตลอดใช่ไหมอย่างนั้นหรือเปล่า ขี้ติ ขี้ติ อืม ผู้หญิงติผู้ชายมาข้อ ติ นี้พี่ นั่ ยัง นน่ะ งง ตินั่นน่ะอะไรก็ไม่ดีอย่าง เอ งี้ อไม่มีด้านดีเลยสำหรับผู้ชายอะไรก็ไม่ดีเลยสำหรับคุณติอยู่ตลอดเวลา วิจารณ์อยู่ตลอดเวลา เวลาเขาทำอะไรไม่ดีก็บอกเนี่ยเห็นไหมคุณอะทำไม่มีอะไรดีเลย ย้ำหัวตะปู ย้ำหัวตะปูเพราะงั้นผู้ชายก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มีอะไรดีเลย โอ้ นะข้อนี้แหละสักเดี๋ยวผู้ชายก็จะ ไป จากไป ใช่ อย่างเงียบ ใช่ไอ้นี่ไม่ว่าเพศไหนก็ตามผู้หญิงถ้าเกิดว่าเราพึ่งตัวเองได้มาโดนนี้เราก็ไปนะ ๆไปเหมือนกัน ติอยู่นั่นน่ะอะไรก็ไม่ดีไม่นู่นไม่นี่ไม่ดีก็อย่ามาอยู่สิวะ อะไร เนอะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อนี้ฟังให้ดีนะคะ ไม่มีอนาคตในอดีต ไม่เข้าใจ แปลว่าอะไรไม่มีอนาคตเนี่ยไม่มีอนาคตในอดีต ตั้งให้มันดูหวือหวาไปงั้นเองแหละ จริงๆมันคือ ความหมายคืออดีตก็คืออดีต อนาคตไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นไม่ใช่มานั่งพอไปถึงชีวิตไปถึงอนาคตแล้วก็มานั่งย้อนอดีตกันอยู่นั่นแหละ พูดไอ้เรื่องเก่าๆซ้ำซาก ใช่ซ้ำไปซ้ำมานะคะ โอ้ เพราะเขาเรียกว่าอะไรประเด็นก็คือเราต้องเรียนรู้จากมันไม่ใช่จมอยู่กับมันในเรื่องของอดีตที่ไม่ดีต่างๆ เพราะฉะนั้นผู้ชายถ้าเกิดทำผิดแล้ว คุณตัดสินใจแล้ว เอ้ย เราให้อภัยกันแล้วก็คือจบก็คือจบ อย่าได้ไปนั่งย้อนกลับ หรื ไป อ ใหม่ ฟื้นเรื่องเก่าๆมาพูด อันนี้มันก็ไม่ดีนะ ใช่ เพราะเขาเรียกไม่มีอนาคตในอดีต ค่ะ อนาคตก็อนาคตอดีตก็อดีต แยกให้มันชัดเจนไปเลย นะคะก็อย่าไปทำอย่างนั้นเพราะทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยผู้ชายจะรู้สึกไม่ชอบแล้วเห็นแล้วรำคาญเฮ้ยเบื่อ นั่ง ไม่เอาแล้ว นั่งย้อน ย้าย พูดอยู่นั่น ย้าย น่ะ ย้ายหาคนใหม่ดีกว่า เออ นะคะข้อนี้ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 สัญญาณที่ว่านั้นคือ บางทีเพื่อนของเขาไม่ใช่เพื่อนของคุณ เพื่อนของเขาก็เพื่อนของเขา ค่ะ บางทีเคยเห็นไหมผู้ชายเนี่ยอาจจะชอบไปเที่ยวไปอยู่กับเพื่อนคนนี้ อยู่กับเพื่อนกลุ่มนี้ประจำเราก็จะเกิดความแหมเหมือนกับว่าโมโหหรือโกรธหรือไม่อยากให้เขาไปหึงหวงไม่อยากให้ไปยุ่งกับเพื่อน แสดงความรังเกียจเพื่อนของเขาจริง ๆ แล้วบางคนเนี่ยเขารู้จักกันก่อนที่จะรู้จักคุณด้วยซ้ำเพราะงั้นคุณไม่ต้องไปเตือนแล้วว่า นายสมเชษฐ์นายสมศักดิ์นายสมจิตนายสมใจมันไม่ดีตรงนี้นะไม่ต้องไปบอกเขาจะรู้ของเขาเอง เพราะงั้นถ้าคุณไปยุ่งวุ่นวายกับเพื่อนของเขามากเกินไป แสดงว่าความไม่มั่นใจเกิดขึ้นในตัวคุณแล้วนะคะ แล้วก็คุณยังไม่ไว้วางใจเขาอีกด้วย ผู้ชายจะไม่ชอบผู้หญิงลักษณะนี้ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ค่ะแหมต้องบอกว่าอย่าไปหวั่นไหวนะคะกับการกระทำของเพื่อนเขาที่จะทำให้มันมีอิทธิพลต่อตัวเราหรือชีวิตคู่ของเรานะคะ ว่าไปบางข้อโดนเราเหมือนกันนะ ก็จริง โดนไหม โย้ยแหมใครจะสมบูรณ์แบบ มันต้องมีบ้างนะ แต่ว่าพูดไว้ให้ระวังไว้โดยเฉพาะคุณชินบี10 ข้อเนี่ยมันเป็นสัญญาณอันตรายที่จะบอกว่า ถ้าคุณทำข้อเหล่านี้มากหรือน้อยก็ตามเนี่ยนะ มีสิทธิ์ที่ผู้ชายจะผละหนีเลิกไปได้ คือเรื่องเราเริ่มบานปลาย อืม ควบคุมไม่อยู่ ยกสถานะขึ้นเรื่อย เอาเป็นว่าก็เหมือนช่วยแก้ไขไปนะคะในวันนี้เพราะฉะนั้นใครรู้ตัวก็อย่าปล่อยให้เรื่องมันเตลิดเปิดเปิงไปเพราะงั้นคุณอาจจะขึ้นคานได้ ๆ ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเดี๋ยวกลับมา ค่ะ สรุปให้คุณชินบีฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ผ่านมานั้นมีอะไรกันบ้าง ตอนนี้พักสักครู่ สัก ค่ะ ครู่ค่ะ ต้องปรับตัวเข้าหากันนะ ไม่งั้นก็ เลิก เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปผมว่านะเพราะว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะโตขึ้นหรือพอมีอายุมากขึ้นเนี่ยเริ่มจะต้องใช้ชีวิตครอบครัวใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สิ่งที่ผู้ชายไม่ชอบเลย หรือสิ่งที่ผู้หญิงไม่ชอบเลยเนี่ยผมเชื่อว่าการเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปครับผมอันนี้ผมว่าน่าจะจูนเข้าหากันครับผม ก็ต้องหาอะไรทำถ้าสมมติเขาขัดใจเราก็ต้องหาอะไรทำไม่ให้ไปสนใจเขามาก เดี๋ยวพอเขานึกได้เขาก็คงติดต่อกลับมาเองใช่ เหมือนจะโทรศัพท์เช็คเนี่ยกำลังจะหยิบโทรศัพท์ปุ๊บ ไปทำอย่างอื่นแล้วไปเปียร์แชร์ไปทำเล็บทำผมกลับไปทำเหมือนเดิมเพราะอะไรเนาะเพราะมันชินไงมันชินแล้วมันชินเวลานิสัยไงมันไม่ได้ถูกแก้เพราะงั้นเดี๋ยวก็กลับไปเป็นอย่างเดิม ของตายอะ